ก็รายละเอียดก็จะมีในเรื่องของจุดต่ำที่เรียงตัวขึ้นย้ำนะครับผมแล้วก็เรื่องทะลุจุดต่างๆนะครับผมมันมีอีกเรื่องหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อกราฟเขาไปทำจุดสูงหรือทำจุดต่ำเขาจะกลับตัวตอนไหนนะครับเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะสังเกตเลยก็คือทุกครั้งที่จุดที่กราฟมีการกลับตัวนะครับผมแท่งเทียนดูจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งแดงแท่งนี้ผมตีกรอบไว้แล้วกันอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ตอนที่ผมเรียนมานะครับแล้วผมมองเห็นรายละเอียดส่วนนี้แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในการมองนะครับถือว่าเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งที่หลายๆท่านจะเอาไปใช้ได้นะครับเราจะเห็นว่าแท่งสีเขียวเนี่ยนะครับมันทะลุแท่งสีแดงเข้าถึงขึ้นไปนะครับมันก็เป็นหลักการเดียวกับที่เมื่อเขาทำจุดต่ำเขาได้ทะลุจุดสูงเดิมนะครับเขาถึงขึ้นมาตรงนี้เขาก็ได้ทะลุแท่งสีแดงนะครับซึ่งตรงนี้มันก็คือจุดสูงของแท่งสีแดงอย่างตอนนี้เราเปิดไว้ที่ไทม์เฟรม5 นาทีนะครับถ้าหากว่ากราฟในโซนในกรอบที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้สมมุติผมขยายผมย่อลงไปที่ไทม์เฟรม30 วินาทีนะครับเราจะเห็นว่าในแท่งแดงมันก็จะมีกราฟเขียวแดงวิ่งเต็มไปหมดเลยก็จะเป็นโซนหนึ่งแล้วแท่งสีเขียวก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับแล้วแท่งสีเขียวสามารถทะลุแท่งแดงขึ้นมามันก็คือลักษณะเดียวกันกับที่แท่งสีเขียวได้ทะลุโซนตรงนี้มาเช่นเดียวกันแต่ตรงนั้นมันจะเป็นรายละเอียดที่อยู่ในช่วงเวลาที่ละเอียดกว่าครับแต่ก็สรุปก็คือถ้าเขาทะลุแท่งแรกนะครับนี่คือหลักการของที่เขาทะลุไซด์เวย์ในทางเป็นย่อยๆลงไปนะครับเมื่อเขาทะลุแท่งนี้ขึ้นมาได้กราฟก็มีการกลับตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่งเรามาดูจุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมแท่งสีเขียวนะครับเมื่อเขาทำเทียนขึ้นตอนที่เขาทำจุดกลับตัวครับเราจะเห็นว่ามันก็ได้ทะลุแท่งแดงขึ้นมาเช่นเดียวกันครับผมจากที่ตอนที่เขาพักตัวนะครับแดงได้วิ่งลงมาปุ๊บแดงมีแท่งใหญ่แล้วก็เริ่มเล็กลงครับถ้าตรงเนี้ยแท่งเขียวแท่งเนี้ยมันไม่สามารถชนะแท่งสีแดงได้ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะลงไปต่อนะครับแต่ตอนนี้เมื่อเขาชนะแท่งสีแดงก่อนหน้าได้เขาเตือนรับว่าเขาจะมีการกลับตัวกราฟก็ได้กลับตัวนะครับกลับตัวมาที่จุดสูงเดิมที่เขาเคยทำไว้นะครับเมื่อเขาทะลุได้เขาก็ขึ้นไปทำจุดสูงใหม่อีกครั้งหนึ่งเรามาดูจุดต่ำที่3ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่มันกลับตัวแท่งสีเขียวก็ชนะแท่งสีแดงแท่งนี้ได้เหมือนกันนะครับเขากลับตัวขึ้นไปนี่เป็นรายละเอียดที่แบบว่าย่อยๆเลยนะครับเมื่อเขากลับตัวได้เขาก็ได้ทะลุจุดสูงที่2ตรงนี้แล้วเขาก็ขึ้นไปและสำหรับคนที่เทรดนะครับเทรดไม่ว่าจะเป็นไบนารี่หรือ Forex นะครับผมก็เมื่อเรารู้แล้วว่ากราฟทะลุจุดเราก็เทรดตามขึ้นไปตามเข้าไปได้นะครับประมาณ1 แท่งถึง 2 แท่งเทรดตามไปเลยครับตรงนี้ก็ผมเขียนไว้ถ้าจะเทรดตามเทรดจุดที่เขาทะลุมา1 แท่งหรือ2 แท่งยังไงก็ชนะครับเพราะว่าจากที่เรามองแล้วต่อให้เราเทรด3 แท่งที่3เขาก็ยังอยู่ตรงนี้เขาจะไม่กลับมาที่โซนเดิมทันทีนะครับเพราะว่าเขาได้ทะลุไปแล้วเขาจะต้องไปหาโซนใหม่ในการที่เขาจะทำเขาเรียกว่าเขาจะทำเทียนใหม่ของเขาครับอย่างตรงนี้ที่ทะลุขึ้นมาก็เช่นเดียวกันเป็นการทะลุขึ้นมาโซ
2แต่รอบนี้มาได้เยอะเลยมากกว่า3แท่งครับแต่ยังไงอย่างน้อยนะครับถ้าเราเทรด3แท่งยังไงเราก็จะชนะเขาได้นะครับกับออเดอร์ที่เราเปิดไว้ตรงนี้ก็เช่นกันตรงที่เขาชนะจุดต่ำเดิมนะครับถ้าลุกขึ้นมาเราเทรด1แท่ง2แท่ง3แท่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราชนะเขาได้ครับเราเรียกว่าเขาเป็นโซนปลอดภัยตรงนี้เมื่อเขาทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับเมื่อเขามาตรงจุดสูงที่เป็นจุดยอดเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเราจะเห็นจุดสูงที่3นะครับกับจุดสูงที่4เขาไม่สามารถชนะกันได้นะครับเขาก็อยู่ในแนวเดียวกันตรงนี้จะเป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับผมจะเขียนชื่อไว้แล้วเดี๋ยวเรื่องไซด์เวย์เนี่ยผมจะไปอธิบายรายละเอียดย่อยๆของมันเขียนตัวย่อแล้วกันครับว่าไซด์เวย์ตรงนี้ในคลิปที่เป็นเรื่องของไซด์เวย์นะครับผมไซด์เวย์ก็อยู่ตรงนี้นะมันก็จะมีจุดสูงจุดต่ำของไซด์เวย์นะเป็นรายละเอียดที่ผมจะเจาะลึกลงไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ในเรื่องของเทรนขึ้นนะครับเทรนลงก็จะเป็นทิศทางที่ตรงกันข้ามกับเทรนขึ้นแต่ผมก็จะสอนอีกทีหนึ่งในเรื่องของเทรนลงผมก็จะเอากราฟมาพูดคุยกันแบบนี้ครับในเรื่องของเทรนลงนะเพื่อที่จะได้ย้ำให้กับคนทุกท่านนะครับที่เรียนอยู่จะได้แบบว่าเหมือนทบทวนตัวเองไปด้วยว่าอย่างบางคนที่เขาเรียนมาแล้วก็เขาจะได้ทบทวนหรือว่าเขาจะได้มองเห็นในจุดที่เขายังไม่เคยมองเห็นหรือว่าเขามองเห็นแล้วเขาลืมไปนะครับตรงเรื่องของเทรนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเมื่อเราเข้าไปสู่เทคนิคที่สูงแล้วเราจะต้องนึกถึงเขาเสมอนึกถึงเทรนเสมอว่าในกราฟที่เรากำลังเทรดเนี่ยเราเทรดอยู่ในเทรดอะไรนะครับผมเราจะได้ไม่หลงทิศไม่หลงทางนะครับแล้วก็การเข้าออเดอร์ของเรามันจะทำให้เราไม่ผิดครับผมในเรื่องของเทรนนะครับก็ฝากไว้ขอให้ทุกคนนะครับทำความเข้าใจกับคลิปที่ผมอธิบายเนี่ยอยากจะช้านะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องเร่งตัวเองอย่ารีบที่จะแบบจะไปทำกำไรให้ได้เร็วๆภายในเดือนนี้เดือนหน้านะครับผมมันจะกดดันตัวเองนะครับอย่างผมก็ฝึกเรื่องเทรนครับผมก็อยู่กับเทรนมาใช้เวลาพอสมควรแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาฝึกใหม่นะครับแล้วก็ได้สอนด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ไปพร้อมๆกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับค่อยๆทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ผมจะเอาแบบฝึกหัดส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็เอามาโพสเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่ที่เรียนนะครับที่เขาพอจะมีเวลาเข้ามาช่วยตรวจนะครับเป็นบางคนที่ถ้าผมมีเวลาผมก็จะเข้าไปตรวจเองบางคนอาจจะขี้เกียจเขียนขี้เกียจพิมพ์นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบที่ผมจะเขียนมันลงไปซ้ำๆนะครับแล้วพอวันหนึ่งผมเริ่มเข้าใจมันในสิ่งที่ผมเคยเขียนซ้ำๆผมจะมองเห็นมันโดยที่ผมไม่ต้องเขียนอย่างบางทีผมเปิดกราฟมาปุ๊บผมจะรู้แล้วว่าตรงนี้เป็นจุดสูงเป็นจุดต่ำตรงนี้เป็นจุดที่ทะลุตรงนี้1 2 3แท่งโดยที่ผมไม่ต้องเอากราฟมานั่งเขียนนะครับมันจะเป็นผลดีกับเราในอนาคตนะครับผมก็ฝากไว้หน่อยสำหรับคนที่ฝึกขอให้ตั้งใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้มันสม่ำเสมอนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบฝึกวันนี้ปุ๊บได้3กราฟไปคิดว่าตัวเองทำได้แล้วเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์กลับมาก็จะลืมครับผมถ้าอย่างบางคนมีเวลามากพอก็อาจจะไปหากราฟเพิ่มเติมขึ้นมาที่ไม่ใช่กราฟที่ผมลงไปให้ก็อาจจะลองไปแคปเจอร์รูปภาพมาแล้วก็ลองเขียนดูว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นจุดต่ำจุดสูงจุดต่ำนะครับตรงนี้เป็นเทรนขึ้นกราฟนี้เป็นเทรนลงกราฟนี้เป็นไซด์เวย์แล้วก็ลองเอามาส่งในคอมเมนต์ของกลุ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็วันนี้คลิปนี้ก็ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนว่าจะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ